ถ้าผมบอกว่าราชวงศ์ทั้งราชวงศ์ผูกชะตากรรมไว้กับของชิ้นหนึ่งที่หน้าตาธรรมดามากๆจนคุณอาจเผลอเดินผ่านในพิพิธภัณฑ์โดยไม่หันมองคุณจะเชื่อไหมครับมันคืออะไรคะเนี่ยอยากรู้ขึ้นมาทันทีเลยไม่ใช่มงกุฎไม่ใช่คาถาทองคำแต่เป็นก้อนหินหนักๆก้อนหนึ่งหนักระดับ152กิโลกรัมครับเป็นหินทรายสีออกแดงๆทรงสี่เหลี่ยมผืนผ้ามีห่วงเหล็กติดอยู่ดูเหมือนอิฐยักษ์ที่เอาไว้ถ่วงกระดาษแต่กลับถูกเรียกว่า Stone of Destiny หรือ Stone of Scone เดี๋ยวนะคะ ก้อนหินถ่วงกระดาษ152กิโลนี่ต้องถ่วงอะไรถ่วงความสัมพันธ์อังกฤษสกอตแลนด์ด้วยปะคะ อ๋อถ่วงจริงครับถ่วงมานานกว่า700ปีด้วยเพราะหินก้อนนี้ไม่ได้เป็นแค่วัตถุแต่มันคือใบรับรองความชอบธรรมแบบโบราณใครจะขึ้นเป็นกษัตริย์สกอตแลนด์ในความเชื่อดั้งเดิมต้องประกอบพิธีบนหินก้อนนี้ถึงจะถือว่าชอบธรรมและพอหินกลายเป็นสัญลักษณ์ของอำนาจความขัดแย้งก็เริ่มคมขึ้นเหมือนมีดปอกแอปเปิลครับ อ๋อ นี่คือหินที่ทำให้คนเป็นราชาได้อย่างนี้เหรอคะ ใช่ครับและที่พีคคือคนไม่ได้เล่าแค่เรื่องพิธีเขาเล่าตำนานคำสาปกันด้วยเวอร์ชั่นที่ดังมากคือหินนี้เกี่ยวโยงกับเจคอบส์พิลโลในคัมภีร์ไบเบิลหินที่ยาโคบหนุนนอนแล้วฝันเห็นบันไดสู่สวรรค์ตำนานลากหินเดินทางข้ามทวีปผ่านดินแดนต่างๆจนมาถึงสกอตแลนด์แล้วก็มีอีกรสชาติหนึ่งที่โคตรสายมูเลยครับคือมันถูกเรียกว่าหินผู้พูดหรือ Speaking Stone ว่ากันว่าถ้ากษัตริย์ตัวจริงมานั่งหินจะคำรามเอง โอ้โห นี่มันไม่ใช่หินแล้วนะคะ นี่มันเครื่องสแกน DNA ความเป็นราชา ถ้าฟังแบบสายมูคือใช่เลยครับ แต่พอหันมาทางทีมวิทย์นักธรณีวิทยาบอกว่าหินก้อนนี้เป็นหินท้องถิ่นแถบสโกนเป็นหินทรายแดงยกเก่า ไม่ได้มาจากตะวันออกกลางตามตำนาน และความย้อนแย้งคือ ยิ่งบอกว่าเป็นหินท้องถิ่น ยิ่งทำให้ชาวสกอตรู้สึกว่านี่แหละหินของเราโดยกำเนิด จริงสรุปวิทยาศาสตร์ไม่ได้ทำให้ความขลังหาย แต่มันไปช่วยล็อกความเป็นเจ้าของทางใจแทน เป๊ะครับ แล้วพอทุกคนเห็นตรงกันว่าหินคือหัวใจเชิงสัญลักษณ์นี่แหละ จุดพลิกใหญ่ทางการเมืองก็มาในปี 1296 ปีนั้นพระเจ้าเอ็ดเวิร์ดที่ 1 แห่งอังกฤษบุกสกอตแลนด์แล้วยึดหินจากสโกนไป แต่ท่านไม่ได้แค่ยึดนะครับ ท่านเอาไปทำให้มันเจ็บแสบกว่านั้นอีก โดยการเอาหินไปไว้ใต้เก้าอี้ราชาพิเศษกที่เวสต์มินสเตอร์ ให้กษัตริย์อังกฤษนั่งทับอยู่เหนือหินตลอดพิธี โห นี่คือการข่มแบบไม่ต้องพูดคำเดียวเลยนะคะ แบบนั่งทับศักดิ์ศรีกันตรง ใช่ครับ มันเป็นการประกาศเงียบๆว่าอำนาจเหนือสกอตแลนด์อยู่ที่ราชบัลลังก์และนับจากนั้นหินก้อนนี้ก็ไม่ใช่เรื่องพิธีอย่างเดียว แต่กลายเป็นเรื่องตัวตนชาติแบบเต็มตัว ๆ แล้วมันก็ถูกวางอยู่ที่ลอนดอนแบบนั้นนานแค่ไหนคะ หลายศตวรรษครับ จนมาถึงจุดที่เรื่องมันเหมือนหนังปล้นของจริง คืนวันคริสต์มาสปี 1950 กลุ่มนักศึกษามหาวิทยาลัยกลาสโกว์ 4 คนนำโดยเอียนแฮมิลตันตัดสินใจทำสิ่งที่คนฟังแล้วจะพูดว่ากล้าจัด คือบุกเข้าไปขโมยหินออกจากเวสต์มินสเตอร์แอบบีย์ เดี๋ยวนะคะ นักศึกษาไม่ใช่หน่วยคอมมานโด ไม่ใช่สายลับ นักศึกษาล้วนๆครับ และเลือกวันคริสต์มาสเพราะคนเฝ้าน้อย เป็นจังหวะทอง แผนบนกระดาษอาจดูง่าย เข้าไปดึงหินขนกลับบ้าน แต่โลกจริงมันไม่เคยเล่นตามสคริปต์ เพราะตอนดึงหินออกจากเก้าอี้ หินหลุดตกกระแทกพื้นแล้วแตกเป็น2 ท่อน อุ๊ย ภารกิจทวงศักดิ์ศรีกลายเป็นทำของชาติแตกกลางวิหารเลยนะคะ ใช่ครับ แล้วมันทำให้ทุกอย่างยากขึ้นทันที เขาต้องขนเป็นชิ้นๆ แล้วต้องหนีแบบหัวสุกหัวสุน เพราะตอนทางวิหารรู้ว่าหินหาย รัฐอังกฤษก็เปิดปฏิบัติการไล่ล่าหนักมากครับ แล้วฉากตำนานที่คนเล่ากันเยอะๆนี่เกิดตรงไหนคะ ตรงช่วงหนีออกมานี่แหละครับ มีฉากระทึกมาก ตอนเอียนรีบเอาหินขึ้นรถ แล้วมีตำรวจเดินมาใกล้ๆ เขากับเคมัตทิสันที่อยู่ในทีมด้วยกัน แกล้งจูบกันในรถ เพื่อเบี่ยงความสนใจ ตำรวจก็เลยปล่อยผ่านเพราะนึกว่าเป็นคู่รักวันคริสต์มาส โอ้โห นี่มันไม่ใช่แค่ปล้นนะคะ นี่มัน acting เพื่อชาติแล้ว แล้วหลังจากนั้นอังกฤษทำยังไงคะ หนักมากครับ ถึงขั้นปิดพรมแดนระหว่างอังกฤษสกอตแลนด์เป็นครั้งแรกในรอบ 400 ปี เพื่อไล่ล่าหิน ทีนี้เรื่องยังไม่จบ เพราะหินแตกแล้วต้องซ่อม และนี่คืออีกชั้นของความลึกลับ เขาไปให้ช่างหินชื่อโรเบิร์ตเกรย์ซ่อมแบบลับๆ โดยใช้แกนโลหะหรือแกนทองเหลืองยึดรอยแตกไว้ และมีตำนานร่วมสมัยว่าเขาซ่อนกระดาษข้อความลับไว้ข้างใน ซึ่งจนถึงทุกวันนี้ก็ไม่มีใครรู้ว่าเขียนว่าอะไร
โอเค นี่เริ่มเป็นหนังที่มีโพรงลับในหินแล้วนะคะ ใช่ครับ แต่สุดท้ายทีมนี้เขาไม่ได้ตั้งใจเก็บไว้ตลอดการครับ หลังจากซ่อนหินอยู่ช่วงหนึ่ง ในข้อมูลระบุว่าประมาณ 4 เดือน พวกเขานำหินไปวางไว้ที่ Arbroath Abbey ซึ่งเป็นสถานที่เชิงสัญลักษณ์มาก เพราะเกี่ยวโยงกับการประกาศเอกราชของสกอตแลนด์ในอดีต แล้วก็ทำเหมือนบอกทางอ้อมให้เจ้าหน้าที่มารับ เพื่อไม่ให้เรื่องกลายเป็นการทำลายสมบัติของชาติ คือขโมยเพื่อส่งสารไม่ได้ขโมยเพื่อรวยเหมือนประกาศว่าหัวใจเราต้องกลับบ้านมากกว่า ถูกต้องครับ และคำถามต่อมาคือ แล้วทั้ง 4 คนโดนฟ้องไหม ในเอกสารชี้ว่ารัฐบาลอังกฤษไม่ฟ้องคดี เพราะถ้าฟ้องคดีมันจะยิ่งทำให้พวกเขากลายเป็นวีรบุรุษ และยังมีปัญหาเชิงกฎหมายการเมือง เพราะถกกันยาวว่าความเป็นเจ้าของที่แท้จริงคือใครกันแน่ ในเมื่ออังกฤษเองก็เคยยึดหินไปตั้งแต่ 1296 โอ้โห นี่คือชนะโดยไม่ต้องชนะในศาลชนะในใจคนไปแล้ว ใช่ครับ และความรู้สึกว่าหินนี้ไม่ควรอยู่ลอนดอนก็ไม่เคยจางหาย จนในที่สุดปี 1996 รัฐบาลอังกฤษประกาศส่งคืนหินให้สกอตแลนด์อย่างเป็นทางการ ปัจจุบันหินถูกจัดแสดงในสกอตแลนด์ และมีเงื่อนไขสำคัญคือ ถ้ามีพิธีราชาภิเษกกษัตริย์องค์ใหม่ของสหราชอาณาจักร หินจะถูกอัญเชิญกลับไปใช้ในเวสต์มินสเตอร์ แล้วค่อยส่งกลับสกอตแลนด์อีกครั้ง ตัวอย่างล่าสุดคือพิธีของคิงชาร์ลส์ปี 2023 ครับ สรุปคือหินกลับบ้านได้ แต่ก็ยังถูกยืมตัวไปทำหน้าที่ในพิธี เหมือนความสัมพันธ์สองชาติที่ยังมีเชือกบางเส้นผูกกันอยู่ ใช่ครับ และถ้าถามว่าคำสาปมีจริงไหม เอกสารก็แยกไว้ชัดว่าในเชิงหลักฐานคำสาปแบบจารึกโบราณพิสูจน์ได้ชัด แต่มันถูกสร้างเล่าขยาย เพื่อขับความศักดิ์สิทธิ์และความหมายทางการเมืองของหิน เพราะฉะนั้นบางทีคำสาปอาจไม่ได้อยู่ในหิน แต่อยู่ในความเชื่อของคนต่างหากครับ ฟังแล้วขนลุกแบบไม่ต้องมีผีเลยนะคะ เพราะว่ามันทำให้เห็นว่าของธรรมดามากๆชิ้นหนึ่ง ถ้าคนทั้งประเทศยอมรับให้มันเป็นสัญลักษณ์ มันก็กลายเป็นพลังจริง นั่นแหละครับหัวใจของเรื่องนี้เลย หิน 152 กิโลก้อนหนึ่งทำให้เรามองเห็นว่าอำนาจไม่ได้อยู่แค่ในกองทัพหรือกฎหมาย แต่อยู่ในเรื่องเล่า อยู่ในพิธี อยู่ในสิ่งที่คนพร้อมจะเชื่อร่วมกัน และนี่ก็เป็นเหตุผลที่ทำให้ Stone of Destiny ไม่ใช่แค่หิน แต่เป็นตัวละครหลักของประวัติศาสตร์อังกฤษสกอตแลนด์มาจนถึงทุกวันนี้ครับ ๆ แล้วขอทิ้งท้ายแบบ Zero to No นิดนึงนะคะ ถ้าวันหนึ่งสกอตแลนด์ได้ตัดสินใจอนาคตตัวเองแบบเต็มร้อยจริง ๆ หินก้อนนี้ควรอยู่ที่ไหนกันแน่คะ หรืออีกคำถามครับ สุดท้ายแล้วคำสาปอยู่ที่หิน หรืออยู่ในใจคนที่เชื่อมัน ถ้าคุณชอบเรื่องราวสนุกๆ ได้สาระเปิดมุมมองใหม่แบบนี้ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตาม Zero to No ไว้เลยนะครับ แล้วเจอกันใหม่ตอนหน้าค่ะ กับเรื่องเล่าที่สนุกกว่าที่คิดครับ จากศูนย์สู่รู้ สนุกทุกคลิป